อนนี้นะครับเด็กๆทั้ง3คนกำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะลงไปดีหรือว่าลงไปดี บ่มีการบังคับกันนะครับเดี๋ยวดูว่า3คนนั้นจิตใจเท่าไหร่นี่คือกองเชียร์เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่า3คนนั้นมีใจเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกับผู้เคยลงไปแล้ว เจ้าลงไปแล้วให้ระวังมองไหนให้ระวังมองไหนมุ่งโป่งด้านที่2 1ไล่ออกใจแล้ว1ไล่ใจออกแล้วไอ้ว่าคือเอามาเห็นซะนี่เขาก็ดีละกระดูกเล่าอีกไม่ได้อีกอ่ะว่าเล่นก็ได้ดอกลูกอันตรายอยู่มันน้ำแห้งไม่ได้มาเฮ้ยถ่ายภาพนี่ไงใกล้เด้เล่นปะเนี่ยมองนี้ครับมันข้างล่างมันจะเป็นหลุมใหญ่มันอันตรายนี่คือพี่ผู้เบาจะมาจากจังหวัดไหนอุดรเดี๋ยวเบาอุดรสิล่องสไลเดอร์เบิ้งจะมีเฟซบุ๊กว่าเดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอให้ไปแล้วครับนุ่มอุดรโอ้โหไปได้แล้วหายไปแล้วโอ้โหอีกคนนึงลงมาแล้วอีกคนนึงไอ้นี่คนชื่อโอ้โหต้มครับต้องพยุงตัวหายหนาขึ้นสบายโอ้ไม่พออะไรก็ดีกว่าเป็นไงสุดยอดปะแล้วลูกเราทั้ง3คนก็ไม่ให้เล่นครับเพราะว่ากลัวเพราะว่าก็จะมีกางเกงยีนก็จะมีรองเท้าจะมีแนวเซฟตี้ได้พอโปรโมทช่องได้วันนี้ทุกคนมากมายนะครับหลั่งไหลมาวันนี้เป็นวันแรกนะครับเป็นวันแรกของการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้ำท่วมจนพื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะเปิดให้เขามาท่องเที่ยวได้จะเล่นอยู่ตรงไหนลูกจะเรียนอยู่ไหนล่ะเรียนอยู่นี่เรียนอยู่พุ่นไปเรียนพุ่นก็ได้ปะไอ้จะเรียนนี่ป่ะเล่นนี่ไหลลงไปพุ่นก็ได้ตัวเอารองเท้ามาจะบอกได้ว่าสไลเดอร์ลงไปไอ้ลุ่งลื่นวะกระดูกแขนไอ้ว่าท่านดีระวังอย่าใส่แขนทางนั้นหลายไม่อยู่นะไอ้ไม่กินเลยวะไอ้เนาะบ่แมนแนวแล้วไอ้ไปแล้วมึงคอยระวังแขนทางนั้นระวังไหลนั่นเด้เป็นสไลด์อยากหันลงมาหอนอีกกระเด็ดตัวนั่นไหมเป็นสไลด์อยากหันไหลลงมาอีกกระเด็ดตัวกระโดดไหลลื่นลงไปลื่นดักตอนนี้มีฝนตกแล้วครับแต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆของการท่องเที่ยววันนี้เป็นวันแรกนะครับของการเปิดตรงนี้เลิกปะข่อยกับสิลงมาน้ำขึ้นกันละบัดนี้โอ้บ่มือหนักพี่น้องเลยตั้งตัวให้ตรงครับแล้วก็เดินไปบรรยากาศ
สุดยอดครับข้างหน้าผาก็จะเห็นเป็นพระพุทธรูปนะครับเพื่อเลยเอ่นว่าน้ำตกถ้ำพระนะครับ จะเป็นถ้ำที่มีพระลงไปในโบกันนะใกล้เลิกวะเดี๋ยวได้ภาพที่สวยแล้ว3 คนมายืนอยู่นี่เร็วๆมันเป็นผาน้ำตกสุดยอดเลยไปยืนน้ำเขาบนน่ะพ่อเอ้ยขึ้นเลิกแต่ตรงนี้ไหมนั่นละยุบตรงนี้ละสวยเลยไอ้หันหน้ามาเดี๋ยวเอาวิดีโอก่อนนี่คือบริเวณชั้นของน้ำประมาณสั้นที่2นะครับสายกล้องสั้นนู่นนะครับไกลๆก็เชิญนะครับผู้ใดมีหม่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะครับใช้เวลาเดินทางจากมหาสารคามกับประมาณ4 ชั่วโมงกว่านะครับแต่ผู้ใดขับรถเร็วกติ5 ชั่วโมงเอามันขึ้นเลิกข่าวฮะเนี่ยปะเนี่ยเลิกปะเนี่ยไอ้มองนี้มันเลิกปะเนี่ยมองเนี่ยเลิกปะกางเกงติดเปียกเลยเด้อขึ้นเทิงดีกว่าครับบ่ไปดอกพร้อมกล้องพร้อมไปแล้วครับน้องโฟนมาแล้วครับไปแล้วเล่นนั่นยังบ่ได้ก็เล่นน้อยๆนี่ละชัวชัวลงไปนู้นเลยได้ปะถ้ำพระครับสวยงามทีเดียวโอ้โหสวยงามมากครับน้ำตกถ้ำพระตอนนี้เราเป็นวิดีโอนะครับหลังจากที่เข้ามาเล่นแล้วไปได้ม้วนไปหนาวแล้วสวยเยี่ยมมากเดี๋ยวเราจะไปพาเรือกันจะได้กลับบ้านกลับไปเมื่อแรกไปนอนใส่ก่อนบุงค่าไกลปะครับอำเภอบุงค่ายุงตาคู่นี่แหละแมนออมคู่กันนี่แหละออกคู่ละกับไปคุณเนาะไปย่างเลี่ยนแมนออมครับเลี้ยวซ้ายนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณคุณลุงดูแลความปลอดภัยของพวกเราครับเป็นอุทยานเลยเป็นอุทยานไหมยังไม่ถึงธรรมชาติมันยังไม่ได้ป่ะจังมันเป็นอังเกียจหนาวแบบมันเป็นยุ่งยาอ่อนเนาะปล่อยว่ามันปล่อยว่านี่แหละมันสไลเดอร์ไม่เล่นน้ำมูมันก็จะเล่นสไลเดอร์น้อยเอาเล่นไป
เอาสไลเดอร์น้อยเอาไปเรื่อยๆไปอีกนั่นล่ะบอเฮ็ดแบบว่าหันแม่เอาขาเอาขากระดิกคนละข้างไปว่าหันน่ะนั่นไปกระดิกโอ้สไลเดอร์น้อยไป เนี่ยเดี๋ยวเราไปกินของทานบอไปกับ